สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนวันนี้พามาชมสระแหน่อีกแล้วค่ะงามค่ะรักงามมากเลยค่ะเพื่อนเพื่อนเลยวันนั้นยังไม่เต็มวันนี้เต็มองค์เลย โอ้ไว้ในโอ่งค่ะเพื่อนเพื่อนงามงามน่ากินมากๆเลยค่ะได้ต้องตัดแล้วค่ะเก็บมาแล้วค่ะเพื่อนเพื่อนวันนี้จะหลับจะกินลาบค่ะเก็บทั้งสะระแหน่ทั้งผักชีฝรั่งค่ะเพื่อนๆเก็บมาเรียบร้อยแล้วปลูกกินเองไม่ต้องซื้อนะคะเพื่อนๆสะระแหน่ยอดอบๆค่ะดูยอดเก็บมาเยอะมากน่าจะใช้ไม่หมดนั้นยอดสวยๆค่ะเพื่อนๆชีใบเลื่อยกับชีฝรั่งคืออันเดียวกันเนาะหั่นผักชีหั่นหั่นผักชีหั่นหอมต้นหอมเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนเพื่อนนี่สะระแหน่แค่นี้ก็พอแล้วค่ะแต่ดูเก็บมาเยอะยังเหลืออีกเต็มเลยใส่เยอะก็ฉุนเกินไปเนาะเด็ดไปแค่นี้เองอันนี้ก็เอาไปปลูกต่อได้นะคะเพื่อนๆจิ้มๆก็รัดแล้วค่ะแต่บางครั้งจิ้มไปก็ตายนะคะมันอยู่ที่อากาศด้วยมั้งรอบนี้จิ้มเข้าไปงอกง่ายมากเลยอันนี้เดี๋ยวเอาไปจิ้มต่อนี่ค่ะเพื่อนๆปลูกกินเองไม่ต้องซื้อนะคะสะระแหน่กับผักชีใบเลื่อยส่วนหอมซื้อเอาค่ะปลูกไม่ได้เคยปลูกแล้วมันมีงอกอ่ะมันงอกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายแหละต้นหอมหัวหอมปลูกเองไม่ได้ค่ะได้แค่ผักชีฝรั่งกับสะระแหน่นะคะขอบคุณนะคะเพื่อนเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ